สวัสดีครับน้องๆหนูๆวาดภาพง่ายๆกับลุงโป๊ตคลิปนี้ลุงโป๊ตจะพาน้องๆมาวาดภาพแมวกอดอกเรามาเริ่มวาดกันได้เลย Let's go แทนวาดเสร็จเรียบร้อยแล้วฝากน้องๆหนูๆกดถูกใจกดติดตามและกด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บุย